วันที่ 8 กรกฎาคมนะครับกรุงเทพมหานครเขตพระนครวันนี้ฝนตกนะครับมาถึงช่วงนี้ก็เว้นไปนิดนึงตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้ถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีโอกาสที่ฝนจะตกนะครับ 70% ของพื้นที่ส่วนภาคอื่นๆนี้ก็ 60% ของพื้นที่ทั้งหมดเลยครับมีบางพื้นที่ก็มีตกหนักนะครับมีพายุลมแรงก็เฝ้าระมัดระวังกันด้วยนะครับวันนี้ดูจากข่าวก็หลายพื้นที่หลายจังหวัดตกหนักเลย